Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันค่ะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไปฝึกพร้อมๆกันเลย bulb bulb แปลว่าหลอดไฟค่ะ air conditioner air conditioner air conditioner เครื่องปรับอากาศblender blender blender เครื่องปั่นค่ะ computer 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 เครื่องคอมพิวเตอร์ earphones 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 หูฟัง fan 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 พัดลมค่ะ hair dryer hair dryer hair dryer เครื่องเป่าผม microphone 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 ไมโครโฟนค่ะ loudspeaker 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 ลำโพงหรือเครื่องกระจายเสียงนะคะ lamp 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 โคมไฟค่ะ iron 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 เตารีด heater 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 เครื่องทำความร้อน plug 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 แปลว่าปลั๊กไฟค่ะ printer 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 เครื่องปริ้นหรือเครื่องพิมพ์นะคะ telephone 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 โทรศัพท์ television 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 แปลว่าโทรทัศน์ค่ะหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าทีวีนั่นเองนะคะ toaster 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 เครื่องปิ้งขนมปัง vacuum cleaner vacuum cleaner vacuum cleaner เครื่องดูดฝุ่น washing machine washing machine washing machine เครื่องซักผ้าค่ะ